ฟนอายุต่างกันมีผลต่อความรักไหมเกี่ยวเต็มๆสมมุติเราเป็นแฟนกันประธานโทษครับปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ25คุณ25ผม57ฟังเพลงก็เหม่อแล้วเปิดวงบัสบัสโอเคกูต้องท่องแฟนชั้นแน่เลยก่อนสวีมาคิดชุติวัฒน์คิมจังวุฒิขุนพลอำนาจดำเกิงประวิตรประยุทธ์คิดยังไงกับการที่ไม่รักกันแล้วแต่ยังต้องอยู่ด้วยกันเพื่อผลประโยชน์เช่นลูกงานธุรกิจหน้าตาทางสังคมในคนยุคผมนะฮะเราจะได้ยินคำว่าอยู่เพื่อลูกบ่อยมากถ้าเป็นส่วนตัวน่าจะแยกเรื่องที่เป็นหน้าที่กับความรักออกจากกันครับงานหรือว่าจะลูกหรือใดๆมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วอะสุดท้ายถ้าต้องเลิกกันคือเลิกกันแต่ลูกต้องได้รับความรู้สึกหนึ่งว่าทั้งพ่อและแม่พยายามอย่างที่สุดเพื่อที่จะไม่ออกจากกันคิดยังไงกับความสัมพันธ์แบบ situationship open relationship friend with benefit one night stand ต้องถามตัวเองดีๆก่อนอะสุดท้ายที่ถ้ายกเคสนี้มาก็คือมันทำร้ายตัวเราเองนี่โอเคคือหนูว่าหนูแยกไม่ออกใช่สำหรับหนูได้แต่ว่ามีอย่างเดียวที่ไม่ได้ในนี้คือ open relationship โอเคผมทึ่งแล้วก็ผมตื่นเต้นแล้วก็ผมดีใจกับการมีชื่อเรียกความสัมพันธ์เหล่านี้ยินดีต้อนรับสู่20 30 40 50ชื่อรายการยาวหน่อยสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะจริงๆพวกเราตื่นเต้นมากเพราะว่ารายการเนี้ยเป็นรายการที่แบบแฟนคลับช่องเราอะชอบดูมากเพราะว่ามันเหมือนแบบได้ฟังความเห็นของแต่ละวัยอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เป็นเกียรติมากค่ะได้พี่แต่ละคนมาคุยน้องๆหนึ่งท่านนะคะแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยสวัสดีค่ะชื่อมางค่ะวงแบมค่ะศิลปินนะคะอันนี้ตัวแทน25ไปทางนู้นนะบอกเรียงคำนั้นอย่างนี้เขาเรียงตามอายุผมนึกว่าเรียงตามอายุสวัสดีครับนันเน็กครับนันเน็กเป็นคนแก่ท่านหนึ่งครับที่ได้รับเกียรติมาในคอนเทนต์นี้อยากจะบอกว่าชอบคอนเซปต์มากเลยครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากที่ถ้ามันจะมีผมใช้คำว่าเวทีแล้วกันนะครับในการที่ให้คนหลายๆวัยมันได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เราซึ่งสังคมเราต้องการอะไรแบบนี้มากครับเป็นขอบคุณนะคะที่นันเน็กยินดีครับขอบคุณที่ชวนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเติร์ดจากช่องเทพลีลาครับก็เป็นตัวแทนของวัย40เมื่อไม่นานมานี้เพิ่ง40มาไม่นานครับดีใจด้วยครับส่วนก้อยตีดีก็จะเป็นตัวแทนเลข3ค่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคำถามแต่ละเซสชั่นจะมีคำถามแบบอินโทรเพื่อได้รู้จักทุกท่านกันก่อนครับคำถามข้อแรกของเราคือว่าถ้าเปรียบเทียบความรักเป็นของขวัญปีใหม่ที่กำลังจะถึงเนี่ยในวัยเราคิดว่ามันคืออะไรถ้าสำหรับหนูคิดว่าเป็นกล้องโพลารอยด์ก็ได้ค่ะเพราะอะไรอ่ะมันคือสิ่งที่สามารถเก็บโมเมนต์ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยของเราไว้แบบว่าได้เป็นอย่างดีด้วยแล้วมันก็เหมือนมันก็ปริ้นออกมาเป็นรูปเป็นแบบว่าฟิสิกอลสักอย่างให้แบบเราเก็บอะไรอย่างนี้ได้ด้วยพอเวลาเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรากลับมาดูความทรงจำอะไรอย่างนี้ของเราแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบว้าวเราเคยทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเราเคยแบบใช่มันคือเมมโมรีอย่างหนึ่งช่วงอายุแบบ20กว่ามันคือช่วงเวลาที่แบบเราจะจำมันไม่ลืมจริงๆอะคิดว่าเป็นตุ๊กตาตัวที่ชอบอะคือรู้สึกว่าต้องมีแพชชั่นด้วยคือฉันอยากกอดฟัดรัดฟัดเหวี่ยงเธอแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าต้องนุ่มมากพอที่เราจะเอนกายแล้วก็รู้สึกว่าได้พักไล่ไปเลยเลข4ครับอันนี้แต่งงานใช่ครับเป็นอะไรคะถ้าปัจจุบันน่าจะเป็นนาฬิกาเพราะว่าเริ่มถึงวัยที่แบบรู้สึกว่าอยากมีเวลามากขึ้นครับหลังจากที่ยุ่งมาตลอดจริงๆปัจจุบันก็ยุ่งมากๆอยู่แต่ว่าเริ่มรู้สึกถึงเวลาที่หายไปกับคนทั้งภรรยาทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับของผมน่าจะเทปนี้มันลึกซึ้งมากดีใช่ไหมดีป่ะมันดีได้เลยรอนะของผมน่าจะเป็นสมุดไดอารี่สักเล่มหนึ่งเปล่าๆครับเอาไว้จดเพราะว่าเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้
จริงผมจะเล่าให้ฟังว่าในปีเนี้ยนี่เป็นปีที่ผมกลับมาเขียนไดอารี่จากที่ตอนอายุประมาณ 15คุณพ่อเนี่ยก็ซื้อสมุดไดอารี่ให้เป็นของขวัญแล้วก็สอนให้เขียนไดอารี่ตอนแรกๆก็เขียนอย่างคึกขนองวันนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นคือด้วยความที่อายุน้อยเนี่ยชีวิตแต่ละวันมันก็ซ้ำซากอะหลังๆเริ่มเขียนว่าปกติปกติเปิดมาทั้งเดือนเขียนว่าปกติอะไรเงี้ยมีวันพ่อมาเปิดไดอารี่ดูแล้วเขาก็ทำสีหน้าอะไรบางอย่างซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าสีหน้านั้นคืออะไรจนมารู้ภายหลังว่าคงเป็นสีหน้าที่โคตรผิดหวังเลยอะพอมาปีใหม่ปี68ซึ่งเป็นปีนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยNew Year Resolution อย่างหนึ่งที่อยากจะกลับมาทำก็คือการเขียนไดอารี่และที่ตลกก็คือผมใช้เวลาอยู่นานมากเลยเพราะจำไม่ได้ว่าทำอะไรไปบ้างหรือบางทีมันมีธุระจริงๆหรือมันง่วงนอนก็ไม่ได้เขียนบางทีต้องมาเขียน3วันย้อนหลังแล้วผมก็นั่งนึกเชี่ยกูทำอะไรบ้างวะเนี่ยเขียนแล้วผมพบว่าดีจังเลยอย่างน้อยมันช่วยให้เราจำได้ว่าเราผ่านวันเวลาด้วยอะไรบ้างผมเชื่อว่าในแต่ละวันมันมีเรื่องสุขเศร้าเหงาประทับใจบ้งหรืออะไรบางอย่างถ้าเราได้มันจดบันทึกมันไว้สักหน่อยในรูปตัวอักษรอะไรเงี้ยครับแล้วผมกำลังคิดอยู่ว่าในปี69ที่จะถึงนี้เนี่ยจะเขียนอีกดีไหมวะอะไรเงี้ยนึกออกไหมนั่นเองว่าการเขียนไดอารี่มันทำให้เราได้ประโยชน์อะไรเป็นพิเศษไหมคะบางทีหลายสถานการณ์เนี่ยเราก็ไม่ได้ฉุกคิดว่าเราคิดอย่างนี้หรอหรือบางทีในหลายสถานการณ์เนี่ยเราประสบอะไรกับมันแล้วความรู้สึกนั้นก็ผ่านเลยไปบางทีได้มาย้อนรำลึกแล้วเราก็แบบกูรู้สึกอย่างนี้เว้ยผมพลิกไดอารี่ไปเมื่อต้นปีเนี่ยผมพบว่าผมอ่านอะไรผมดูหนังอะไรผมชอบอะไรแล้วมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆประทับใจอะไรเงี้ยเพราะนั้นของขวัญผมก็คงเป็นสมุดไดอารี่เนี่ยแหละครับคือจริงๆเคยตอบไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าเป็นสิ่งเดิมที่รู้สึกว่ามันคืออากาศบริสุทธิ์เพิ่งไปอินเดียมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะแล้วแบบว่าเป็นประเทศที่ชอบมากจริงวัฒนธรรมเขาสวยงามมากแต่ว่าอากาศแย่มากเราเพิ่งรีไลซ์ว่าอากาศที่ดีมันสำคัญกับชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยแล้วที่ก็รู้สึกว่าความรักมันวนอยู่รอบตัวเราในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบงานแพชชั่นในสิ่งที่ทำเพื่อนฝูงครอบครัวคนรักอะไรเงี้ยได้รู้สึกว่าความรักที่ดีที่จะมาเป็นของขวัญให้ได้มันควรจะเป็นความรักที่มันสะอาดพอที่จะทำให้เรารู้สึกเฮลตี้กับการมีมันอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามถ้ามันทำให้ชีวิตเราแบบดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็คือความรักที่ดีโทรศัพท์มือถือมั้งรู้สึกว่าก็มีความสำคัญต่อชีวิตเราแต่ว่าเราอาจจะเลือกกับไม่เลือกที่จะใช้มันในเวลาต่างๆแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ยังขาดไม่ได้แต่สมมติว่ามันแบบหายไปก็คิดว่าก็ต้องหายไปอะไรเงี้ยก็เราอาจจะต้องแบบซื้อมือถือเครื่องใหม่ชัดเจนว้าว Amazing ตอนนี้เราได้กล้องมาตัวหนึ่งเราได้นาฬิกาเราได้มือถือมาเล่มหนึ่งเราได้ไดอารี่เราได้อากาศเราได้ตุ๊กตามาตัวหนึ่งจริงๆพี่ก้อยก็เป็นคนเขียนไดอารี่เหมือนกันเธอว่าเธอได้อะไรจากการเขียนทุกวันปะเวลาที่เธอเขียนกับเวลาที่เธอไม่เขียนอะต่างกันยังไงถ้าวันไหนที่เขียนอะมันก็จะรู้สึกว่าตกผลึกตัวเองใน1 วันแต่ถ้าวันไหนไม่ได้เขียนแล้วนึกย้อนอะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวเองเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ละเอียดอะคือกูเร็วมากเลยเว้ยที่กูกินอะไรกูจำไม่ได้นะเว้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เห็นเพซซิ่งที่มันช้าลงและในขณะเดียวกันคือการเขียนของก้อยอยากเขียนแชร์คือก้อยมีกรุ๊ปแชร์กับเพื่อน3 คนแล้วก้อยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ก้อยโยนเข้าไปในกลุ่มเนี้ยมันเหมือนมีคนฟังก้อยด้วยอีกทีนึงในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราคิดว่าเราเหนื่อยมากเลยมีเพื่อนเหนื่อยกว่ากูอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นคอมมูนิตี้ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนมันได้ตกผลึกตัวเองประมาณนั้นงั้นแวะกลับมาถาม20ฉันอยากรู้ว่าซิสเขียนไดอารี่ปะเอาจริงๆนะสำหรับหนูอะไดอารี่ของหนูตอนนี้คือ IG Story แล้วพอเราไปย้อนดูเราก็รู้สึกเหมือนเราได้อ่านไดอารี่เหมือนกันจาก IG Story แสดงว่าสมมติว่าในชีวิตประจำวันเราจะถ่ายอัดพวกเนี้ยค่อนข้างบ่อยมากเป็นคนลงแบบว่าอะไรอย่างงี้บ่อยอยู่แล้วบ่อยเพราะว่าก็อยากให้ตัวเองรู้ด้วยว่าวันนั้นเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากกลับไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำอะไรอย่างนั้นมีโมเมนต์นั้นในวันนั้นด้วยก็เป็นในส่วนออนไลน์มากกว่าเรามีเขียนไหมคะอันนี้ไม่เขียนไม่ผิดค่ะไม่เดี๋ยวกลัวพี่แบบคราวที่แล้วมาช่องเนี้ยก็ดีเล่นเกมจับชู้
ตอนนี้แบบว่าเฮ้ยโคตรดีป่ะ รายการมีหลากหลาย ฟิลนี้เหรอ เห็นไหมว่ามันมีหลากหลาย ตอนนั้นเราเล่นเกมจับชูกันอยู่ครับนาเน็กตอนนั้นเราเล่นเกมจับชูกันอยู่3 สาวนี้ครับ งั้นเราอาจจะแทรกเกมจับชู้หน่อยไหม เบิกกะ น่าสนใจมากเล่นยังไงไม่รู้แต่ชื่อเกมน่าสนใจมาก เขียนไดอารี่ไหมใช่ไหมไม่มีครับแต่ว่าไม่นานมานี้คือภรรยาเพิ่งเริ่มคุณพ่อเขาเสีย แล้วเราก็คุยกันผมก็ไปซื้อไดอารี่มาให้เขาบอกว่าอยากบอกอะไรคุณพ่ออย่างเงี้ยจะได้เขียนลงไปเราจะได้แทร็กความรู้สึกเราได้ทุกๆวันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าใครฟังอยู่การเขียนก็เป็นสิ่งที่ดีนะเหมือนที่นันนิกบอกว่าแบบบางทีเราลืมรายละเอียดในชีวิตไปเวลาการได้เขียนมัน write it down มันทำให้เราได้ตกตะกอนแล้วก็ได้กลายเป็นความทรงจำของเรา แบบแค่เสริมว่าอีกอย่างหนึ่งมันจะเห็นนิสัยตัวเอง มันจะเห็นว่ามันจะมีบางอันที่ก้อยเขียนตั้งแต่ต้นปีว่าก้อยอยากทำจนวันนี้ยังไม่ได้ทำเลยอะ แปลว่า คือ มึ จ งไม่ ริงๆ ให้ มึงอยาก ความสำคัญกับสิ่งนั้น ใช่ จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยมัน reflect ตัวตนอยู่ประมาณนึง ผมว่าวันนี้พวกเราทุกคนนั้น over data นะครับ เราดูข้อมูลในโซเชียลมีเดียเราพบเจอคนเราเห็นอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เราอยากจะประทับไว้ในความทรงจำจริงๆเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราผ่านชีวิตมานานๆเนี่ยเราจะจำได้ไม่กี่ช็อตการเขียนไดอารี่มันคือการเลือกที่จะประทับความทรงจำนี้เอาไว้ในวันที่มันวุ่นวายเหลือเกินอะไรเงี้ยครับ แต่เผื่อปีหน้าใครๆแบบอยากเริ่มเขียนไดอารี่ก็ลองดูคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคน โอเคคำถามแรกค่ะ ถ้าอีกฝ่ายไม่เหมือนตอนคบกันใหม่ๆ มีวิธีพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงคะหนูไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าหนูเองก็เปลี่ยนแปลงทุกวันเลย เราปีนี้อาจจะแบบก็ไม่ได้เหมือนเราปีที่แล้ว หนูว่ามันน่าจะอยู่ที่การแบบค่อยๆแบบคุยกันหรือว่าเรียนรู้กันอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ อาจจะแบบว่ามารีแคปกันเองว่าเฮ้ย ตรงนี้เราไม่ชอบที่เธอทำหรือว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่ทำอะไรแบบนี้ หรือว่าตอนนี้แบบไม่ทำอะไรแบบที่เคยทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่แบบช่วยกันแก้ไขได้ก็ควรจะแก้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติมันเป็นเรื่อง personal จริงๆที่แบบว่าเขาเป็นอย่างนั้นของเขาอะไรเงี้ยมันก็ต้องปรับจูนกันค่อยๆยอมรับกันอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่มังยังสู้ถูกปะไม่ได้เป็นแบบว่าเธอไม่เหมือนเดิมแล้วเลิกดีกว่าถ้าหนูยังสู้ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าแบบเอาไว้กว่าจะได้คบกันหรือว่ากว่าจะได้รักกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหนูใช่ เราไล่ไปดีกว่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เป็นสายแต่งงานปิดจบเชิญนั่นเองค่ะ ผมชอบคำถามนี้นะครับ มันเป็นความจริงสูงสุดเลยก็ว่าได้ว่ามนุษย์นั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ผมมีโอกาสมีส่วนร่วมในงานแต่งงานมาทุกรูปแบบยกเว้นเป็นเจ้าบ่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพงานแต่งงานจัดดอกไม้เป็นพิธีกรเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวล่าสุดเป็นเฒ่าแก่เป็นประธานแล้วขึ้นไปกล่าวแล้วอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาจะต้องอวยพรงานแต่งงานเนี่ยผมก็จะอวยพรคู่บ่าวสาวว่าในฉากจบหนังรักงานแต่งงานเป็นฉากจบนะแต่ในชีวิตจริงงานแต่งงานเป็นฉากเริ่มโอเคเพราะฉะนั้นแสดงกันให้เต็มที่นะครับเมื่อก่อนก็อวยพรแบบนี้แต่หลังๆล่าสุดพรในงานแต่งงานของผมเนี่ยผมก็จะอวยพรว่าขอให้อยู่รักและรับการเปลี่ยนแปลงระหว่างกันไปให้ได้ตลอดทั้งชีวิตสมมุติว่าคุณกับผมเราเป็นแฟนกันจิ้นอยู่ดีก็จิ้น จิ้นอยู่ดีก็จิ้น ต้องจับมือไว้ก่อน อยู่ดีก็จิ้นครับแล้วก็แหมบอกเนี่ยสมมติว่าเราเป็นแฟนกัน เราก็จะรักกันชอบกันณปัจจุบันที่เราเจอกัน แต่พอเวลาผ่านไปเราจะพบว่าเราทั้งคู่ก็ต่างเปลี่ยนแปลงในแง่ของสังขารคุณภาพของเซ็กส์ผมอาจจะไม่เหมือนเดิมละเพราะว่าเราก็โตความต้องการมันก็จะลดลงนิสัยใจคอเราตกหลุมรักกันที่ข้อดีแต่เราต้องอยู่ร่วมกันในข้อเสียครับพอมันรู้จักกันมากขึ้นมุมมองต่อสังคมเศรษฐกิจการเมืองมันก็จะเปลี่ยนไปคำถามที่น่าสนใจคือถึงตรงนั้นเมื่อผ่านเวลาไป3 ปี 5 ปีเรายังจะรักกันอยู่หรือเปล่าเพราะเราต่างก็ไม่ใช่คนเดิมแล้วอย่างที่มังพูดไว้เมื่อกี้ซึ่งดีมากเลยครับหลายๆคู่ที่รักษาความสัมพันธ์ได้ในระยะแค่ปี2 ปี 3 ปีส่วนมากมันมักจะเป็นเหตุผลเดียวกันก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ใช่คนเดิมแล้วครับฉันรักเธอนะแต่ฉันไม่ได้ชอบเธอแล้วคำนี้มันเป็นคำที่เจ็บปวดแต่โคตรจริงคุณอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ความคิดของผมที่เปลี่ยนไปทำให้เรามองคุณต่างออกไปจากเดิมนะครับแล้วก็ผมว่าวันนี้ผู้คนในสังคมมันมีส่วนร่วมอะไรกันเยอะ
วันหนึ่งเราพบว่าความเห็นทางการเมืองเราไม่ตรงกันน่ะมันอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้นะมุมมองต่อสังคมเราอ่านดราม่าเดียวกันเราเห็นต่างกันเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่โคตรจะเป็นความจริงสูงสุดเลยว่าวันหนึ่งใครบางคนหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเวอร์ชั่นที่เราเจอกันตั้งแต่ day 1นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นแรกๆผมก็ทำอย่างที่มังทำแหละครับก็คือโอเคต่อสู้และรักษากันไว้แต่ผมว่าพอถึงจุดหนึ่งเราไม่รู้จะต่อสู้กับอะไรอ่ะสุดท้ายก็เลยไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวกับเขาสักทีเพราะว่าแต่ว่ามันก็เกิดจากความพยายามที่พยายามจะใช้คำว่าต่อสู้ก็ไม่ได้จะใช้คำว่าปรับเปลี่ยนเราก็ไม่รู้จะปรับจากอะไรครับเพราะว่าเราก็เชื่ออย่างนั้นหรือเป็นอย่างนั้นจริงๆสุดท้ายการจะต้องอยู่กับใครหรือใครจะต้องอยู่กับเรานั้นยากเหลือเกินนั่นแหละครับชัดเจนค่ะฉันว่าจริงๆฉันกับพี่เตยใกล้กันฉันให้ดีมหรือเธอตอบดีกว่า จริงหรือเปล่า พี่เตยลองตอบก่อน พี่เตยลองตอบก่อนพี่เตยลองตอบก่อนครับถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจะเลือกที่จะสื่อสารก่อนครับคุยกันตามตรงอ่ะแล้วเรารู้สึกยังไงความจริงอ่ะส่วนใหญ่เวลาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับแล้วเราสื่อสารผิดคือถ้าการเปลี่ยนไปมันทำให้เรารู้สึกเหงาแต่เราไม่ได้สื่อสารว่าเราเหงาอะครับเราสื่อสารออกไปเป็นความโกรธเช่นทำไมทำแบบนี้ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งคือความโกรธนะครับแต่ด้านล่างมันคือความเหงาสมมตินะครับสมมุติว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่กอดเราเหมือนเดิมและก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยแทนที่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่กอดกันแล้วนะไม่รักกันแล้วดิแต่มันน่าจะเป็นแบบเรารู้สึกเหงาจังเลยอะเพราะเดี๋ยวนี้ไม่มากอดเราแล้วเหมือนแต่ก่อนเรารู้สึกเหงาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแล้วให้มันตรงจุดมันแท้จริงกับเราใช่ครับอันนี้คือฝั่งเราเมื่อเรารู้สึกใช่ไหมคะแต่ว่าสมมตินะเป็นฝั่งเขาที่รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปแล้วเราอะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปแล้วหนูอยากรู้ว่าพี่จะรับมือกับสิ่งนี้พี่รู้สึกว่าสุดท้ายต้องไปคุยอยู่ดีว่าเรารู้สึกแบบนี้เพราะอะไรกันนะคือพี่ไม่ได้ปฏิเสธอยู่แล้วพี่ก็จะรับฟังใช่เพราะสุดท้ายมันต้องผมรู้สึกว่า healthy relationship หรือแม้แต่การที่เรามีสุขภาพจิตที่ดีอ่ะคือเราสามารถสื่อสารความรู้สึกออกไปได้แบบตรงไปตรงมาครับมีเรื่องก่อนหน้านี้กับเรื่องกับภรรยานิดหน่อยเรื่องไม่ได้ซีเรียสนะครับเขามีเพื่อนเก่าเขาอะจะมาหาเขาแล้วนัดออกไปข้างนอกในผับในบาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเขามาชวนเราไปด้วยซึ่งปกติเราไม่ค่อยนิยมไปไม่ใช่สาย extrovert ไม่ใช่สายปาร์ตี้ไม่ใช่ครับเราหา couple therapist มา3 ปีแล้วทั้งคู่เราโดนฝังหัวว่าต้องพูดความรู้สึกเรารู้สึกไม่อยากไปอะแต่ว่าเราจะไปเพราะว่าตรงนั้นเขาไม่สบายตัวที่จะไปเขารู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยใช่เราก็เลยพูดไปตามตรงว่าไม่อยากไปนะแต่ไปแต่จะไปให้ใช่โอ้โหทะเลาะกันยุ่เลยฮะแต่สุดท้ายตอนไปคุยกับหมอเขาก็ถามภรรยาว่าคุณเตอร์เขาไม่อยากไปอ่ะแต่ทำไมเขาถึงไปคะหมอบอกว่าที่เขาไปเขาไม่อยากไปนะแต่ที่เขาไปเพราะเขารักคุณไงเขาเป็นห่วงคุณไงแต่ว่าหมอก็มาบอกแล้วว่าอ้าวที่คุณเติร์ดพูดอ่ะอาจจะขยายความได้มากกว่านี้ไม่ใช่พูดแค่ว่าไม่อยากไปแต่ไปเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยสถานที่นี้เราไม่ได้สะดวกใจเลยอ่ะแต่ว่าเรากังวลเราเป็นห่วงความปลอดภัยเราจะไปมันเป็นสิ่งที่เราต้องไปถึงเราจะไม่อยากไปก็ตามนี่ต้องพูดขยายให้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราบอกอยากไปสมมติสื่อสารไม่ตรงจุดอะครับเราบอกเราอยากไปแต่ว่าเราไปนั่งทำหน้าโคตรเซ็งอยู่ในนั้นใช่ไหมครับสุดท้ายก็ตีกันอยู่ดีไหนบอกว่าอยากมาไงมุมนี้น่าสนใจมากครับผมแชร์ตรงนี้นิดนึงครับสิ่งที่ยากที่สุดคือการสื่อสารให้ตรงกับใจอ่ะจริงครับยากเหลือเกินแม้เวลาพูดแล้วมันดูซิมเปิลเนาะยากเหลือเกินแล้วเราก็ร้องขอให้ทุกคนพูดอะไรตรงๆกับเราอ่ะแต่พอถ้าใครทำอย่างนั้นจริงๆเชื่อกูรับไม่ได้คือแบบมันเป็นเรื่องยากเหลือเกินมันเป็นเรื่องยากเหลือเกินแต่ส่วนใหญ่มันเวลาสื่อสารให้ตรงส่วนใหญ่เราจะไปกล่าวโทษอีกฝ่ายครับถ้าที่หมอบอกว่าถูกนะครับเริ่มจากความรู้สึกเราไม่ใช่เริ่มจากการกระทำที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกอะไรเริ่มจากความรู้สึกเราเลยใช่เริ่มจากเราก่อนฉันรู้สึกแบบนี้นะอย่างเงี้ยเหมือนไหมเหมือนไหมคะสรุปวิธีการคล้ายๆกันแต่ว่าจุดแรกที่ฉันจะคิดก็จะคิดแค่ว่ายังอยากอยู่กับคนนี้ไหมก่อนอะแล้วเราอยากจะสู้ไปด้วยกันอยู่ไหมเขายัง worth it ที่เราจะสู้ไหมหรือเขามองว่าเรายัง worth it ที่จะสู้ไปด้วยกันไหมคือถ้ามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบฉันไม่ได้ต้องการเธอแล้วอะในแองเกิลไหนก็ตามอะคือจะสู้จะพยายามต่อไปยังไงมันก็ไม่มีทาง work out เพราะว่าใจเรามันไม่ได้อยากจะสู้เพื่อเขาแล้วอันนี้คือมุมกูนะ
ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาได้คือ objective เรามันยังต้องไปข้างหน้าคือฉันกับเธอยังจะต้องสู้ไปด้วยกัน เราจะหาวิธีทางแก้ปัญหาไปด้วยกันเพราะสำหรับตี้มันจะมี relationship ที่แบบมีคนนึงอยากจะสู้หาทางออกอะแต่อีกคนนึงมันดันแล้วอะต่อให้เราจะหาทางที่ healthy ที่สุดที่แม่ง possibility มันเป็นไปได้แต่ว่าคนหนึ่งมันไม่อยากทำแล้วมันก็อาจจะเอ็นตั้งแต่อันนั้นเลยแต่ว่าถ้ามันคำตอบมันคือใช่มันจะไปเวที่2ของ ก็ พี่ คื เติ อ ร์ดว่า สื่อสารแต่เสร็จแล้วผลเป็นไง ก็ ก็ ตา ตาม ม นั้ นั้น น ถ้าเราจะต้องทำอะไรเพื่อใครสักคน ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ชอบ เราควรบอกเขาไหมว่ากูไม่ได้ชอบนะ แต่ I do it for you อะไรเงี้ยคือมันเป็นการล้ำเลิกไหมหรือมันเป็นการแสดงจุดยืนอะไรบางอย่างว่าที่ฉันทำเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นความทรมานมันเป็นความฝืนใจที่สุดแต่ฉันจะยืนหยัดเพราะเธอมันเป็นการล้ำเลิกหรือเปล่าวะอันนี้ผมแค่ตั้งข้อสังเกตนะครับหรืออาจจะเป็นสถานการณ์อื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ผับบาร์เช่นยกตัวอย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าแฟนจะไปเลี้ยงรุ่นซึ่งจะเป็นแก๊งเกิร์ลติงมปลายแล้วทีนี้แฟนอาจจะต้องมีการดิ้งดังแล้วเขาก็ไม่สบายใจที่จะเรียกบริการรถแอปก็เลยอยากให้เราไปเพื่อนไปรับกลับหน่อยไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อยไปคอยดูแลหน่อยอะไรเงี้ยหนูอยากรู้ว่าแล้วปกตินะนิกอะเลือกเวรไหนไปครับก็ไปแล้วมันฝืนใจนะไหมจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่น่าจะตอบว่าอะไรครับ ไปหรือว่าอยากไปครับไม่เหมือนกันคือผมก็ได้นะ โดยที่ก็อย่างที่บอกก็คือว่าบางสถานการณ์ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราพึงพอใจไปเสียทั้งหมดนึกออกไหมครับก็จริงมันก็เป็นโมเมนต์หนึ่งในชีวิตนะโอเคไปผมเป็นแฟนนะผมถามต่อแล้วลำบากไหมโอเคได้มีที่สูบบุหรี่ไหมล่ะมีที่สูบบุหรี่ไหมล่ะมีดังนั้นที่สูบบุหรี่ไหมล่ะหรือมีอะไรดื่มไหมล่ะอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะก็ไปแล้วสุดท้ายนายก็ไปใช่ไหมก็จะไปครับเพราะว่าผมเคยแสดงจุดยืนว่าไม่อยากไปไม่ได้ชอบเลยไม่ได้นู่นไม่ได้นี่นะแต่จะทำผมพบว่ามันออกผลลัพธ์แย่ว่ะถ้าไม่มันจะออกผลลัพธ์แบบถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปก็ได้นะคำตอบคืออะไรโอเคกูไม่ไปแล้วกูไม่ไปกูอยู่บ้านสูบบุหรี่ให้หมดซองเลยโอเคก็ไปก็ไม่ได้อีกโอเคจบที่คำถามแรกเชิญพี่เติร์ดค่ะคำถามต่อไปได้เลยจ้าแฟนอายุต่างกันมีผลต่อความรักไหมเราในวัยนี้ต่างกันเท่าไหร่ที่ไหวหรือว่าไม่มีบาร์น่าจะมีครับแต่สุดท้ายน่าจะไปวัดกันที่ไลฟ์สไตล์มากกว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตอนผมวัยรุ่นก็อาจจะแบบชอบออกไปเที่ยวแล้วถ้าเกิดว่าแฟนอายุใกล้ๆกันแล้วไปเที่ยวได้แล้วก็ได้ไปด้วยกันใช้ชีวิตคล้ายกันใช่ไหมครับอย่างปัจจุบันเราชอบอยู่บ้านแล้วสมมุติโสดอยู่แล้วมีผู้หญิงท่านหนึ่งที่คุยกันแล้วเขาชีวิตเขาแบบโอ้โหออกไปกลางคืนออกไปท่องราตรีตลอดอาจจะไม่ได้ใช่ครับใช่ดังนั้นมันเป็นที่อายุหรือเปล่าจะไม่100%เรื่องเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ครับหรืออายุมันเป็นเรื่องสะท้อนไลฟ์สไตล์ด้วยมันเป็นเรื่องเดียวกันใช่แล้วก็เพียงแต่ว่าไม่แน่ว่าจะมีวัยรุ่นที่เด็กกว่าเราเยอะๆแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบอาจจะมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันก็อาจจะได้ครับแล้วโตกว่าเยอะได้ไหมคะได้ครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรได้นะครับผมใส่วงเล็บไม่ใช่นะแฟนผมดูอยู่ผมต้องวงเล็บอันนี้งานวิชาการเขาสมมุติสิงานเบรนสตอร์มแล้วก็มาตีกันวนเมียมา30ถ้าถามดีต้องดูด้วยว่าอายุห่างกันเท่าไหร่สมมุติว่าแก่กว่า10หรือเด็กกว่า10อะไรเงี้ยมันก็อาจจะกระทบกับชีวิตของเราสมมุติว่าอยากแต่งงานมีลูกไม่เกินเท่านี้แต่ว่าถ้าสมมติเขายังแบบอยู่ในวัยที่แบบ20อะไรเงี้ยมันอยู่คนละเรนจ์กันก็รู้สึกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะกระทบได้แต่ว่าก็เห็นด้วยกับพี่เติร์ดว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ก็อาจจะแบบมีความสำคัญมากกว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นเด็กกว่าเราแต่ไม่เยอะแต่ว่าเขาสามารถแบบว่ามีไลฟ์สไตล์ขายกันก็ไปได้เหมือนกันของมังรู้สึกคล้ายๆพี่เติร์ดค่ะว่าน่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เพราะตัวเรารู้สึกว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่อยากคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแก่กว่าเรามากไปเขาก็เป็นไปคุยกันอีกเรื่องนึงเขาก็อาจจะแบบว่ามีความสนใจในเจนของเขาที่มันไม่เหมือนเราแล้วสมมติหนู25มีแฟน20ได้ไหมเพราะว่ามันก็5ปีรู้สึกว่า20ก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องมีsense of humor ที่คล้ายๆกันด้วยแล้วกันค่ะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญใช่จริง
ว่าเราตลกเรื่องเดียวกันนี่เพิ่งรู้ว่ามันสำคัญมาก สำคัญมากเพราะว่าไม่ชอบคุยกับคนที่พูดไม่รู้เรื่องกับเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจมุกเดียวกัน ใช่ หรือว่า ใช่มันไม่คอนในกันแบบสมมติเราเล่นมุกอันนี้ไปเขาต่อบทกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันคือสวรรค์เลยอะไรอย่างเงี้ย เน้นที่เล่นมุกนะฟัง เรื่องที่ทรงคุณค่ามากที่ผมเห็นด้วยอย่างที่สุดคือ การเจอใครที่ตลกเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องมีค่ามาก มันสะท้อนหลายอย่างเนาะนันเนสคือหมายถึงว่าคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกแต่ว่า มันเป็นเรื่องมีค่ามาก ใต้นั้นมันสะท้อนหลาย มันคือความลื่นรมของชีวิตเลย มีอยู่มุกหนึ่งที่ผมชอบมาก เป็นมุกโง่ๆ พระอะไรที่โคตรจะเป็นพระเลย พระศิวะ พระศิวะเนี่ยฮะมีสาวบางคนไม่เก็ตฮะแล้วพระศิวะเขาตลกยังไงอ่ะ เป็นมู สาวคนนั้นเป็นสาวมู ไม่ใช่ มันเขาว่าพระศิวะหมายถึง พระศิวะ พระน่ะศิวะอะไรอะแล้วก็กรอกตาไปมาแล้วก็มือก็เลยแบบพังกูบล็อกไลน์เลยค่ะกูบล็อกไลน์เนื้อไหมคือเป็นเรื่องลื่นรมมาก นั่นหมายความว่าการเจอคนที่มีไลฟ์สไตล์ตรงกันบางทีมันอาจจะไม่ยึดโยงเราอาจจะพบจากคนที่อายุน้อยกว่าอายุมากกว่าก็ได้แต่สิ่งที่ผมเห็นว่ามันเป็นประเด็นจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยมากในปี 68 คือ generation gap คำถามคือความแตกต่างระหว่างวัยมีผลต่อความรักความสัมพันธ์หรือไม่ผมว่าถ้ามองในมุม generation gap เกี่ยวเต็มๆสมมุติเราเป็นแฟนกันประธานโทษครับปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ25คุณ25ผม57ฟังเพลงก็เหม่อแล้วเหม่อแล้วฟังเพลงก็เหม่อแล้วไปหัวหินอะไรแล้วไปหัวหินเปิดเพลง ดูเปิดวงบัสบัสโอเคบัสที่ก็มีพัสวีมาคิดชื่อวัดเหรอครับโอเคแฟนชั้นโอเคต้องงี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมไปกับสาว25กูต้องท่องแฟนชั้นเนี่ยแล้วก่อนพัสวีมาคิดชุติวัฒน์คิมจังวุฒิขุนพลอำนาจดำเกิงประวิตรประยุทธ์อะไรเงี้ยผมต้องท่องถูกไหมไปหัวหินอะไรเงี้ยบรรยากาศท้องทุ่งอะไรเงี้ยต้นไม้อะไรผมอาจจะนึกถึงกลับคืนลังของอินคาเมื่อใดเรามองดูนกบินอันนี้บอกเล่นไอจีแน่นอนเมอร์นึกออกไหมฮะนึกออกไหมแต่หนูอยากรู้ว่าแต่ถ้าเขาจอยกับสิ่งที่ทุกอย่างที่เป็นวินเทจเป็นคนวินเทจอะแบบอุ้ยใช่แบบรู้สึกมีแพชชั่นมากก็จะกลายเป็นเรื่องอัศจรรย์และแลไอเทมกันไปมันก็จะแมจิคอลเลยทีนี้เจเนเรชันแกปเป็นเรื่องสำคัญมากแต่ใดๆก็ตามแต่ก็คือว่าเจเนเรชันแกปมันสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของสังคมในแต่ละยุคที่โตมาอย่างผมเนี่ยถ้าไลน์ไปไม่อ่านไลน์สักชั่วโมงไม่มีปัญหาเพราะผมโตมาในยุคที่รอจดหมายมา7 วันถ้าเกิดว่าเราเป็นคน Gen X เหมือนกันนะฮะผมคิดจะมาหาคุณเขียนแล้วหย่อนตู้เลยข้อความนี้ไลน์นี้จะถึงคุณใน3 วันถ้าคุณอ่านแล้วคุณตอบแล้วหย่อนตู้เลยกลับมาแปลว่า 6-7 วันคุณถึงจะตอบจดหมายผมแต่ในขณะที่คนในยุคปัจจุบันมันใช้อีกเครื่องมือหนึ่งอะพิมพ์ไปอะไอ้เชี่ยแม่ง5 ทีแล้วไม่อ่านเลย10 ทีไม่อ่านเต้งทำไมไม่อ่านไลน์ก็เลยเนี่ย 2-3 ชั่วโมงแล้วผมก็มันเป็นปัญหาไหนวะกูเคยรอจดหมายมา7 วันแล้วด้วยซึ่งในกรณีที่ถ้าเกิดคุณไม่มีซองไม่มีสแตมป์เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าไปตลาดค่อยตอบแปลว่าอาจจะอีก15 วันเนี่ยนึกออกไหมครับแปลว่าคนรุ่นผมไม่มีปัญหางั้นเท่ากับว่าถ้าเป็นนันเน็กนะวันนี้เด็กกว่ามากๆก็คือจบเลยไหมผมเคยคบคนอายุเด็กกว่าผม26 ปีแรกความแตกต่างมันโคตรโรแมนติกเนาะลื่นลมเลยอ่ะความลับของชีวิตหรือประสบการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยโอเคเขาก็อยากได้จากเราขอจากเราแล้วเขาก็ฟังมันด้วยดวงตาใสแป๋วเลยไอความหมาเด็กไอความอะไรบางอย่างแม่งโคตรส่งพลังแบบโคตรส่งพลังเลยแต่พอมาถึงวันหนึ่งเมื่อพีเรียดนั้นผ่านไปแล้วเนี่ยเชี่ยความแตกต่างแม่งสร้างปัญหาแปลว่ามันเหมือนมันซ้ายจัดขวาจัดมากทั้งสองฝ่ายมันคือมันคิดไม่เหมือนกันจริงๆครับแปลว่ามันขึ้นสุดลงสุดมากนั่นแหละครับเชิญค่ะไม่น่าพิมพ์กลับหัวเลยนะไม่น่าพิมพ์กลับหัวเลยนะอ่านยากเหลือเกินขอบคุณมากพี่ต้าขอบคุณมากขอบคุณมากทำไมถือไกลจังครับเดี๋ยวอีก10 ปีมึงจะรู้โอเคใส่อยู่จริงๆอ่านได้แต่ติดนิสัยเพราะว่ายื่นไกลโอเค
คิดยังไงกับการที่ไม่รักกันแล้ว แต่ยังต้องอยู่ด้วยกันเพื่อผลประโยชน์ เช่น ลูกงานธุรกิจหน้าตาทางสังคมอุ้ยคำถามนี้โคตรจะเรื่องจริง ถามแบบ personal เลยว่าถ้าเป็นน้าแล้วมีข้อจำกัดนี้เป็นคนที่ยอมต่อสิ่งนี้หรือว่าไม่รักก็แยกกันไป ขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ของคุณจบลงในรูปแบบไหนอะครับบางทีเราชอบตั้งคำถามปลายเหตุว่าเลิกกันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมคำตอบก็จะต่างกันไปขึ้นอยู่กับประสบการณ์แต่ละคนและสาเหตุที่เลิกกันผมว่าพวกเราหลายๆคนที่เคยมีแฟนมาหลายๆคนเราพบว่าแฟนเก่าบางคนเรายังเป็นเพื่อนกับเขาได้แต่คนบางคนเชี่ยลาขาดมันจึงเป็นข้อสรุปที่ไม่ได้ตายตัวว่าเอ๊ะตกลงเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าขึ้นอยู่กับว่ามันเลิกกันยังไงเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นั้นในคนยุคผมนะฮะเราจะได้ยินคำว่าอยู่เพื่อลูกบ่อยมากเพราะว่าในคน Gen X เนี่ยมันมีเจตคติมันมี perception ว่าเลิกกันแล้วลูกจะติดยาเลิกกันแล้วจะเป็นเด็กแบบว่าเขาอุ่นแม่ฮะผู้ติดยาแม่ฮะผู้ติดยาเลิกปุ๊บลูกมึงต้องดมกาวฟื้นเลยไม่เพราะว่าจริงใช่คือน้ำพุอายุนั้นอะสื่อเราไม่ได้สื่อนางงน้ำพุเคยเห็นของพี่ต้นตะวันใช่ไหมใช่เคยเห็นแต่ไม่เคยดูอันนั้นไม่ใช่ยุคแรกนี่อัมพลพูนนี่แรกเลยมีก่อนดีอันนั้นรีเมคแล้วลูกผมว่ามันเป็น pop culture มันเป็นอิทธิพลสื่อผมเป็นเด็กยุค 80 สมัยนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าเด็กฮาร์ดเด็กมีปัญหาคำว่าเด็กมีปัญหาคือพ่อแม่เลิกกันนึกออกไหมครับบ้านขาดความอบอุ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินไม่ได้แบบว่าให้แต่ตังค์พ่อแม่ที่มีลูกแล้วรู้สึกว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยมันไปไม่ไหวก็อยู่เพื่อลูกตอนเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยพ่อแม่ผมก็รักกันเชียแล้วก็การเป็นเด็กฮาร์ดมันเท่มากเลยผมเคยแบบพูดกับพ่อแม่ผมแบบพูดโง่ๆนะป้ากับแม่เคยคิดจะเลิกกันเอาทำไมลูกพอกินข้าวอยู่เอาทำไมลูกอยากเป็นเด็กฮาร์ดอยากเป็นเด็กฮาร์ดในขณะที่ยุคปัจจุบันเนี่ยเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่มีความคิดของตัวเองแล้วเขาแยกแยะได้คือเด็กมันก็คิดว่าถ้าจะอยู่กันแล้วไม่รักกันแล้วมาท็อกซิกให้กูได้ยินเนี่ยมึงเลิกกันไปเลยสัญญาว่าจะไม่ดมกาวนึกออกไหมครับในปัจจุบันนี้เราจึงจะเห็นการหย่าร้างซึ่งโอเคก็วันหนึ่งอยู่กับพ่อวันหนึ่งอยู่กับแม่แล้วก็คู่สามีภรรยาที่มีลูกแล้วต้องเลิกกันก็จะจัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่าส่วนนี้อยู่กันเพื่องานเพื่อธุรกิจอันนี้มีกันทุกยุคสมัยสมมติว่าเราเป็นแฟนกันแต่งงานกันแล้วทีนี้เราทำธุรกิจเราเป็นหุ้นส่วนกันมีหุ้นในบริษัทอะไรโน่นนี่สุดท้ายเราก็ยังทำงานกันได้มันก็มีหลายคู่แต่แบบที่แบบต้องแบบสปลิตผ่าครึ่งเลิกกันเลยก็มีถ้าชีวิตคู่มันไปไม่ได้จริงๆเนี่ยการต้องใช้ชั่งชีวิตที่เหลืออยู่ในการอยู่กับคนที่เราไม่ได้อยากอยู่และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าสุดท้ายเนี่ยลูกก็จะมาบอกเราในวันที่สายเกินไปว่าเขาไม่ได้มีปัญหาถ้าจะหย่าร้างนะแต่เพียงแต่ว่าเอ้าเหรอที่ผ่านมากูก็ทนอยู่เพื่อมึงนั่นเนี่ยในขณะที่ไม่ได้มีปัญหาเลยไม่ได้มีปัญหามึงมาบอกอะไรกูตอนนี้แล้วครับนึกออกไหมครับนั่นแหละครับในประเทศที่เจริญแล้วผมว่ามันให้ความสำคัญเรื่องความสัมพันธ์มากส่วนเรื่องอื่นๆมันจัดการได้หมดหรือว่าในประเทศที่เจริญแล้วเขาคงไม่มีใครมาขี้เสือกกันแล้วว่าเฮ้ยดูที่บ้านเนี่ยอยู่กันเนี่ยเลิกแล้วเนี่ยไอ้คำว่าหม้อข้าวไม่ทันดำเคยได้ยินไหมหม้อข้าวไม่ทันมันมีสำนวนเมื่อก่อนครับอยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำก็เลิกซะแล้วคือหม้อข้าวเวลาใช้ใหม่ๆเนี่ยเวลาใช้เก่าๆหลายปีตูดหม้อมันจะดำแสดงให้เห็นถึงการอยู่กันมานานแต่อยู่กันปี2ปีเนี่ยหม้อข้าวไม่ทันดำเลิกกันแล้วมันจึงเป็นสำนวนว่าดูที่เนี่ยไอ้คนชื่อเติร์ดเลยเนี่ยครับท่านเนี่ยอยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำเลยเลิกอะไรไหมซึ่งสำนวนนี้มีแต่ในประเทศเรานั่นแหละครับน้องเด็กบ้างสมมติพี่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเธอจิ้นกับสักคนหนึ่งตัวท็อประดับประเทศได้พรีเซนเตอร์คู่อยู่ดีๆวันหนึ่งเธอไม่รักกันแล้วแต่ถ้าเธอเลิกกันวันนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์อีก10ตัวที่กำลังจะคอนเฟิร์มจะถูกเทซึ่งมูลค่าเราวันนี้นะไม่ต้องแบบ general 10 ล้านเลยเหรอพี่10 ล้านเลยเหรอพี่ถ้าเห็นภาพไงถ้า
10 ล้านหนูไม่ไปก็ได้ เขาเล่นในน้ำเรา ไม่ติดเลยถ้าเป็นเรื่องนี้แต่จริงๆหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้มีประสบการณ์นะสมมุติเรื่องแบบลูกธุรกิจหน้าตาทางผมอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับมางอะถ้ายังอยู่ด้วยกันอยู่อะมันก็ต้องมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแน่ๆในความรู้สึกหนูอะหนูรู้สึกว่าผลประโยชน์ของเขาอะที่หนูได้อะก็คือ emotional support จากเขามันมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่เสมอเราก็อยากได้แบบความแบบให้เขามาซัพพอร์ตอารมณ์เรามาเป็นแบบว่าคนคอยรับฟังปัญหาอะไรอย่างนี้หรืออย่างเขาก็ต้องการให้เราแบบว่าทำให้ชีวิตเขาสดใสขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะเราไม่ได้รักกันแล้วแต่อะไรบางอย่างตรงนั้นน่ะมันยังเป็นประโยชน์กับเราอยู่ถ้าเราเลิกไปเราจะหาใครมาซัพพอร์ตความรู้สึกตรงนั้นของเราวะเราจะหาใครมาแบบว่าคอยโทรหาคอยอะไรอย่างนี้กับเรามันก็น่าจะเป็นเบาตรงนั้นที่เราไม่กล้าตัดมากกว่าอันนี้เป็นมุมที่ผมได้มีโอกาสรับสายบ่อยมากในคอนเทนต์ที่ผมทำนะครับมันคือภาวะของการที่เราไม่มั่นใจและเราไม่รู้ว่าเราจะหาใครไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรข้างหน้ามาเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นภาวะที่ทำให้เราเชื่อว่าเราจะมีใครไหมวะที่มันแบบนี้ความกลัวใดๆความกลัวในอนาคตที่มันมองไม่เห็นคือตั้งแต่นันเน็กพูดคำว่าเด็กฮาร์ดมาลั่นอยู่ในหัวตลอดเลยไม่เคยได้ยินเลยฮาร์ดคือหัวใจใช่ป่ะใช่ป่ะฮาร์ดน่ะหัวใจป่ะไม่ฮะฮาร์ดคือเด็กแข็งหัวแข็งหัวใจบอกช้าเมื่อหนูนึกว่าพี่เกี่ยวอะไรกับหัวใจเด็กแข็งเด็กฮาร์ดเด็กหัวใจอ่อนแอโอเคถ้าเป็นส่วนตัวน่าจะแยกเรื่องที่เป็นหน้าที่กับความรักออกจากกันครับเพราะสุดท้ายเราก็แสวงหาความสุขใช่ไหมครับที่สุดแล้วอ่ะเลยคิดว่างานหรือว่าจะลูกหรือใดๆมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมาอยู่ด้วยกันก็ได้มันมีทางออกในความคิดพี่เราทำหน้าที่นั้นๆได้อยู่ถ้าสมมติว่าเป็นเคสพรีเซนเตอร์แบบเนี้ยมันมีคนอื่นเสียหายที่มากกว่าเราถ้าเราเลิกการประกาศออกมาเลยตรงนั้นคนเสียหายเยอะนะไม่ใช่แค่เรา2 คนนะเพราะฉะนั้นมันมีวิธีซอฟต์แลนดิ้งในมุมที่ใช่ป่ะสุดท้ายเราก็จัดการหน้าที่ให้เสร็จแล้วก็ค่อยแยกย้ายก็ได้ใช่ครับเจ๊ยังไงดีเจ๊สมมุติถ้าต้องงับงานคู่แล้วมีแบบเนี้ยจะเลือกไม่โกหกไม่อยากโกหกคนอ่ะคือรู้สึกน่าจะเป็นช้อยที่เลือกมากกว่าก็ถ้าสมมติต้องทำงานก็คือทำงานแต่ว่าก็จะไม่ได้ทำเป็นไม่สามารถทำเป็นรักกันหรืออะไรได้อ่ะก็คือเลิกแล้วก็คือเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วเกิดงานมันเป็นแบบก็จะบอกเขาก็คิดว่าจะต้องบอกเขาหาทางใช่ว่ายังไงก็ตามสินค้าอะไรเหรอครับยกตัวอย่างสินค้าอะไรเข้าโรงเพลงแล้วคิดว่าพยายามทำให้ซอฟต์แลนดิ้งที่สุดแต่ว่าไม่สามารถโกหกได้อันที่รู้สึกว่าจะสู้ที่สุดก็คงเป็นลูกสุดท้ายถ้าต้องเลิกกันคือเลิกกันแต่ลูกต้องได้รับความรู้สึกหนึ่งว่าทั้งพ่อและแม่พยายามอย่างที่สุดเพื่อที่จะไม่ออกจากกันอยากจะอดทนอยู่ให้ได้มากที่สุดจนคำว่าไม่ไหวแล้วอะแม้กระทั่งลูกก็ต้องได้รับอะถึงแยกมาเชิญต่อค่ะพี่ตี้ได้เลยค่ะจริงๆ30เปิดบ้างหรือพี่ดีมก็ได้จ้ะถ้าแฟนเรากับครอบครัวเราไม่ชอบกันในช่วงเทศกาลนี้ต้องเลือกไปได้แค่กับฝ่ายเดียวเราจะเลือกฝั่งเราหรือฝั่งไปกับฝั่งเขาสมมติว่าเรามีแฟนกับที่บ้านเราไม่ชอบกันแต่เรากำลังจะไปทริปญี่ปุ่นและทริปญี่ปุ่นนี้เราเลือกไปได้กับแค่แม่หรือครอบครัวหรือแฟนเราจะไปกับครอบครัวหรือจะไปกับแฟนตี้รู้สึกว่าทุกคนมันต้องมีเหตุและผลอะอยู่ไม่ชอบกันเพราะอะไรอะถ้ามันไม่ได้มีใครผิดแต่มันเป็นเพราะว่าแค่ไม่ชอบกันเฉยๆอะใครที่มีปัญหาคนนั้นจะไม่ได้กูคนไปค่ะคนนั้นถ้าจะแบบให้เลือกแบบว่ายังไงก็เลือกใครคนนึงแน่ๆสำหรับตี้มันตอบยากมากเพราะมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นยังไงด้วยเชิญครับมังถ้าเป็นหนูไม่เลือกใครเลยหนูไม่ไปเลยหนูไม่ไปเลยดีกว่าตัดปัญหาไม่ชอบมีปัญหาค่ะยังไงซะถ้าสมมติเราเลือกคนใดคนหนึ่งไปอ่ะมันก็ต้องมาโกรธกันทีหลังอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูจะเลิกไหมหมายถึงสมมุตินะปัญหามันคือแค่นิสัยส่วนตัวหนูอาจจะไม่เลิกอ่ะโอเคเพราะว่าแบบมันก็คงจะมีหลายๆแง่มุมนั่นแหละที่แบบว่าคนมันก็อาจจะแบบว่าไม่คลิกกันบ้างแล้วเราจะพยายามจูนเขาเข้าหากันหรือว่าไหนๆไม่ชอบกันก็แยกกันอยู่กันไปแล้วกันถ้าสมมุติว่าคุยกันแล้วเขายังรับกันไม่ได้อยู่ดีก็ไม่ต้องอันนี้กันก็ดีกว่าโอเคหมายถึงว่าไม่ต้องมาเจอกันก็แยกกันอยู่ไปใช่นะค่ะว่าเราวัยนี้อยู่ดีๆไม่ชอบขึ้นมาพอมันมา
เป็นวัยนี้มันง่ายกว่านั้นมากเลยนะครับ มันมีคำหนึ่งฮะเขาบอกว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่นแรกๆเราสองคนความรักก็คือเราสองคนจิ้นได้รับงานคู่ได้นะฮะจิ้นได้รับงานคู่ได้แรกๆตอนเราคบกันก็จะมีเน็กเติร์ดแต่หลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนเน็กกับเพื่อนเติร์ดต้องเจอกันครอบครัวเน็กครอบครัวเติร์ดครอบครัวที่ทำงานเน็กครอบครัวที่ทำงานเติร์ดเห็นไหมฮะมันคือเรื่องคนสองคนท่ามกลางคนอื่นตอนเด็กๆพ่อผมเคยถามคำถามที่ผมก็งงมากตอนนั้นผมยังไม่20เลยเน็กถ้าฝั่งหนึ่งพ่อแม่ตกเหวฝั่งหนึ่งลูกเมียตกเหวมึงจะช่วยใครผมต้องช่วยป๋าแม่สิพ่อผมบอกเลยว่าแต่ถ้าวันหนึ่งมึงมีลูกเมียมึงต้องมาก่อนเหมือนที่วันเนี้ยถ้าถามป๋าวันเนี้ยวันหนึ่งเน็กกับแม่ตกเหววันหนึ่งปู่กับย่าตกเหวเน็กกับแม่คือครอบครัวของป๋าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือถ้าในวันที่คุณยังอายุน้อยในยะของคำว่าครอบครัวจะหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราแต่ในวันที่คุณโต30-40คุณแต่งงานคุณมีครอบครัวคุณมีลูกเมียในยะของครอบครัวลูกเมียครอบครัวต้องมาก่อนพ่อแม่เป็นเรื่องรองถ้าคุณมีชีวิตมีครอบครัวนะฮะคุณตายตุ้มทายาทอันดับหนึ่งคือเมียคุณคือผัวคุณถูกไหมครับหลังจากนั้นก็จะลดหลั่นกว่าจะถึงพ่อถึงแม่ในทางกฎหมายเขาก็ให้ลำดับความสำคัญเอาไว้ในความเห็นของผมส่วนตัวนะครับพอเราเข้าใจว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่นก็คงเป็นเรื่องของโชคดวงถ้าอ่านเน็กกับเติร์ดรักกันเติร์ดหวั่นไหวแล้วนะครับก้อยเพื่อนเติร์ดสมมุติครับก้อยเป็นเพื่อนเติร์ดไปเจอปุ๊บถ้าผมแบบชอบก้อยเหมือนกันที่เป็นเพื่อนเติร์ดคุยกันถูกคอโชคดีไปแต่ถ้าเกิดมาเจอกันเราเหม็นกันก็ไม่รู้จะทำยังไงนึกออกไหมครับในขณะที่นี่สองคนนี้เพื่อนเน็กมาเจอกันมีเพื่อนเติร์ดเอ้าเฮียเหม็นกันเอาอีกแปลว่านอกจากเราสองคนจีบกันไอ้เฮียเพื่อนเราต้องจีบกันด้วยพ่อแม่พาเลนมีแต่พาเลนต้องไอ้เฮียต้องเจอกันอีกมันจึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะควบคุมเหลือเกินใครก็ตามที่โอ้โหรวมเพื่อน2แก๊งได้แล้วแม่งชอบกันพ่อฉันกับแม่แกครอบครัวเราโอ้โหชอบกันอีกนี่เป็นชีวิตในฝันมากซึ่งต้องโชคดีจริงๆมันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาจัดลำดับความสำคัญและมันก็จะมีกาลเทศะหรือแม้จะเป็นคนอายุน้อยก็ตามแมตช์นี้ต้องครอบครัวเท่านั้นอันนี้หญิงเท่านั้นอะไรอย่างนี้มันมีกาลเทศะอยู่นั่นแหละครับย้ำอีกทีว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่นแล้วเราเข้าใจข้อเท็จจริงนี้อะไรง่ายครับคุณเติร์ดจริงๆพอคำถามมาปั๊บแวบแรกผมคิดเหมือนนั่นเองครับเฮ้ยเราก็มีครอบครัวเป็นของเราแล้วนะกับอีกอย่างหนึ่งที่แวบขึ้นมาเหมือนกันก็คือเอ๊ะทำไมพวกคุณทำให้เราต้องเลือกวะคำถามมันไม่ใช่ถามว่าใครอ่ะมันกูต้องถามว่าทำไมกูต้องเลือกมันน่าจะคุยได้สมมุติว่าเรายกเคสเทศกาลใช่ไหมครับมันอาจจะแค่ปีละครั้งเองอ่ะสักคนหนึ่งฝืนหน่อยไม่ได้หรอมันไม่ต้องมีความสุขมากก็ได้นะต่างคนต่างไปด้วยกันก็ได้เดี๋ยวกูดูแลทั้งสองฝั่งเลยแต่แบบไม่ต้องทะเลาะกันช่วงนี้ได้ไหมเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันไงเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราชอบอยู่ตลอดเวลานี่บางอย่างมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรที่เราต้องทำถึงให้เราไม่ชอบเราก็ต้องทำเราเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่น่าจะต้องมาเลือกแต่ถ้าเกิดว่าต้องเลือกสมมติมันเอ็กซ์ตรีมระดับความไม่ชอบกันอย่างแรงอยู่ในระดับแต่เราจะขุ่นเคืองกับทั้งคู่เลยอ่ะแต่ถ้าเอ็กซ์ตรีมสุดๆก็อาจจะไปกับภรรยาครับโดยที่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเดี๋ยวจะไปอีกแมตช์หนึ่งได้ไหมหาแมตช์อีกอันนึงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องปีใหม่ก็ได้ใช่ภรรยาคุณตรวจเทปนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมพูดจริงๆผมคิดเหมือนน้าเน็กไงนะผมคิดเหมือนน้าไงครับโอเคสวัสดีครับคุณภรรยาคุณเติร์ดครับชื่อเฟิร์นครับคุณเฟิร์นครับคุณเฟิร์นตอบดีไหมครับครับมาที่2คำถามสุดท้ายคิดยังไงกับความสัมพันธ์แบบ situationship open relationship friend with benefit one night stand คือเขาบอกว่าสมัยนี้ Gen Z เนี่ยจะมีชื่อเรียกสเตตัสเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวจะให้ Gen Z เป็นคนตอบคนสุดท้ายแต่เชิญนั่งเลยค่ะผมทึ่งแล้วก็ผมตื่นเต้นแล้วก็ผมดีใจกับการมีชื่อเรียกความสัมพันธ์เหล่านี้
ในยุคของผม 80 เนี่ยนะฮะ รักร่วมเพศ LGBTQ เป็นเรื่องแบบ เรื่องใหญ่ โอ้เป็นเรื่องเอ็กซ์ตรีมมาก ในอเมริกาดินแดนแห่งเสรีเนี่ยยุค 60 เนี่ย เป็นตู้ติดคุกนะครับติดคุกนะครับ อเมริกาก็ติดเหรอ โอ้ติดครับรักร่วมเพศติดคุกนะครับมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึงชื่ออลัน ทัวริงเนี่ยเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์เลยก็คือคนที่ช่วยให้เราชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยการคิดเครื่องถอดรหัสอินิกมาของเยอรมันแต่เขาไปรักร่วมเพศรัฐบาลก็จับเขาไปฉีดยาเฮียเป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นหวัด เป็นเกย์ไม่ได้เป็นหวัดฉีดยาฉีด เหมือนเขาคิดว่าป่วยก็เลยเอาไปรักษา เอาไปรักษาฉีดยาจนสุดท้ายเขาก็อ่อนแอปุ๊บเขาก็ตายคนสำคัญขนาดนั้นน่ะคนที่ช่วยโลกขนาดนั้นสุดท้ายใช่ไหมเพราะเขาเป็นเกย์เป็นอะไรเงี้ยก็กลายเป็นความผิดแล้วก็วันนี้ผมว่าผู้คนมันหาคำตอบให้กับความเป็นมนุษย์มากมายวันนี้เรามี 15 เพศแล้วเรามี MF LGBTQQI AAN to SDP+ เห็นไหมฮะเรานิยามตัวตนอะไรที่เป็นเรื่องที่สังคมไม่เข้าใจวันนี้มีคำอธิบายแม้กระทั่งความสัมพันธ์แบบนี้ก็ตาม situationship open relationship friend with benefit คือโอเคถ้าจะคบกันเพื่อซ้ำกันอย่างเดียวถ้าทั้งสองฝ่ายคอนเซนต์ก็ได้นะก็แฟร์ ก็ได้นะโอเค one night stand ก็โอเคถ้ามันดิ้งแดงดังกันแล้วมองกันก็ก็หันนู่นโดน บ้านอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปส่งสาย 2ขอบคุณครับ เราอยู่เรียบด่วนแต่เราผ่านสาย 2พอดีเลยเราไปกลับรถตรงสาย 2แหละเพราะว่ามันไม่มีด่านเดี๋ยวเราไปส่งเห็นไหมฮะแล้วถ้าทางนี้ก็เคก็โอเคก็เกิดการตุ้มต้ามกันแต่ทั้งนี้นั้นผมก็ยังยืนยันไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของการคอนเซนต์เป็นหลักอย่างหนึ่งที่ยากเสมอสำหรับผมคือ one night stand เพราะว่าผมเป็นเขาเรียกว่า demisexual มันคือการจะต้องมีเซ็กกับคนที่คอนเน็กได้รู้จักอะครับมันไม่ได้ต่างอะไรกับการเจอคนแปลกหน้าถูกไหมครับมันก็ไม่รู้จะคุยอะไรแต่ว่าถ้าในความสัมพันธ์อื่นๆทั้งหมดนาก็รู้สึกว่าถ้าเราคอนเซนต์ร่วมกันวางใจไว้ถูกที่นาไปได้ครับได้ครับสุดท้ายผมเชื่อในเรื่องของคอนเซนต์แล้วก็พวกนี้มันเป็นสถานการณ์ทางเพศนะครับสุดท้ายไม่ว่ามันจะยังไงก็ตามแต่ย้ำอีกทีเป็นครั้งที่648คือคอนเซนต์สำคัญที่สุดคอนเซนต์สำคัญที่สุดครับ situationship คืออะไรครับคนคุยกักอะค่ะฟีลแบบว่าเราไม่ใช่ค่ะไม่ให้สถานะไม่ให้สถานะแบบว่ามาอยู่ใน เหมือนจะแฟนก็ไม่ใช่ เหมือนแฟนก็ไม่ใช่จะไปก็ไม่ได้เหมือนเพลง Nowhere ของวงแบมอะค่ะงั้นเธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอมีความคล้ายๆกันระหว่าง situationship กับ open relationship open relationship ก็คือเฮ้ยไปมีคนอื่นได้ใช่หนูคิดรู้สึกว่า situation อะมันจะเป็นฟีลแบบยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเราจะรู้สึกไม่ดีจริงๆอ่ะเหมือนนาเน็กเลยครับดูอย่างเดียวคอนเซนต์ถ้าเกิดว่าคือง่ายๆคือคอนเซนต์หมายความว่ามันต้องไม่ทำร้ายใครเลยทั้งเราทั้งเขาหรือบุคคลที่3ขอถามในมุมผู้ชายสมมุติเราบอกว่าเรา friend with benefit เราเป็นเพื่อนกับคนเนี้ยหมายถึงว่าพี่แยกแยะมันได้จริงๆใช่ไหมว่ามันคือแค่เซ็กส์มันไม่มีความรู้สึกเพอร์ซันอลอะไรเลยจริงไหมนั่นแหละวัยสำคัญนะครับในวันที่เราอายุน้อยบางทีเราแยกไม่ออกพอเราอายุมากขึ้นเราจะเห็นเลเยอร์บางคนเรารักมากๆเราไม่ได้ต้องการเซ็กส์จากเขาเลยด้วยซ้ำแต่บางทีแบบเราอยากจะแบบทิ่มตำไม่หนำใจไอ้นี้เราไม่เคยคิดถึงเขาเลยด้วยซ้ำในแง่ของความรักที่มันเป็นเอมพาธีอะไรเงี้ยครับเราจะมันมีเลเยอร์ครับแต่บางทีในวันที่เราอายุน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเรายังไม่มีเครื่องมือในการจัดการความรู้สึกเจอเติร์ดแล้วแบบมันก็แหมแต่ผมก็คิดนี่มันเป็นความรักหรือเปล่าวะนี่เข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะแต่ก็แบบเนี่ยคิดถึงเนื้อตัวคิดถึงเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่แบบเช่นมันเป็นความรู้สึกอะไรบางทีเราเผลอไผลไปตั้งชื่อมันว่ารักซึ่งมันก็ไม่ผิดเพราะว่า
ความรักมันมีนิยามเฉพาะตัวเป็นเอกเทศแต่ละคนอยู่แล้วครับ โอเคเข้าใจ ครับ ต้องถามตัวเองดีๆก่อนน่ะสุดท้ายที่ถ้ายกเคสนี้มาก็คือมันทำร้ายตัวเราเองนี่ โอเค ผมว่าเรื่องนี้มันจะถูกจูงเข้าหากัน สมมติว่าเราเริ่มจากการเป็น one night stand ก่อนแล้วกันถ้าเกิดโอเคมีคอนแทคกัน มันอาจจะมาเป็น friend with benefit แล้วมันก็อาจจะกระโดดไปซ้ายอาจจะ situationship หรือขวาอาจจะเป็น open relationship แต่บนหนทางเนี้ยตายแล้วเกิดเก็ตมุกตลกเดียวกันน่ะแล้วไง นั่งรถไปหัวหินกันน่ะแล้วเปิดเพลงโอ้ยตอนชอบเพลงนี้กันชี้กูก็ชอบเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดมีความแบบ ความรู้สึกมัน อะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์เกิดขึ้น มันก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าเอาใจลงไปเล่น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าซ้ำกันแล้วดีนานๆเจอกันทีแต่ไม่มีแกดแพทเชื่อมโยงอะไรเลยก็มันอาจจะ ขาด มันก็อาจจะไปไม่ถึงตรงนั้นครับ ก็จริงๆคิดเหมือนพวกพี่แหละว่าถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วทุกคนแบบคอนเซนต์กันก็คือจบแต่ว่าหนูว่า personal พวกหนูคงไม่ได้มีเลนชิพประมาณนั้นคือหนูว่าหนูแยกไม่ออกใช่ แยกไม่ออกหมายถึงว่าถ้าเราคอนเนคแล้วอย่างที่น้าบอกอะว่าเราจะมีเซ็กกับคนสักคนนึงต้องมีคอนเนคชันอะแล้วพอมันมีคอนเนคชันไอคอนเนคชันนั้นแม่งเท่ากับพิเศษขึ้นมาทันทีกูก็ไม่แยกไม่ออกแล้วไอ้เหี้ยกูจะวันไหนกับมึงไม่ใช่แล้วใช่เราจะมาเป็นวิดเบนฟิตอะไรล่ะเป็นก็เพื่อนก็ต้องฟิลรักสิคงไม่ใช่ทางแต่ว่าเข้าใจและคิดว่าแฟร์มากๆสำหรับคนที่ตกลงกันแบบนี้ครับมางจ้ะของมังรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบเหมือนเป็นความปกติแล้วของแบบว่าเด็กเจนเนี้ยใช้คำดีครับเธอใช้คำว่าเด็กเธอรู้สึกว่าเธอไม่ใช่เจนนั้นหรอหนูรู้สึกว่าหนูโตมากับเจน Y ซะส่วนใหญ่หนูเป็นเจน C ตอนต้นแล้วกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าเหมือนเด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้ มันเด็กเดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างที่จะไปไวกันมากๆค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบบางทีเราก็ตามไม่ทันเราก็เลยต้องพยายามตามเขาให้ทันอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกความรู้สึกนึงแต่ถ้า personal personal แล้วเรารู้สึก personal หนูรู้สึกว่ามันก็ปกติเหมือนกันนะตรงนี้เพราะว่าเราก็เจอมาหลายรูปแบบแล้วทั้งกับเพื่อนเราเองกับแบบว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นตัวเราเป็นคนแยกแยะได้ไหมสำหรับหนูได้แต่ว่ามีอย่างเดียวที่ไม่ได้ในนี้คือ open relationship โอเคเพราะรู้สึกว่าเราตกลงปรงใจกันแล้วแต่ว่าคุณยังจะแบบว่าไปโอเพนมันเท่ากับมันมีเราเหมือนเราเป็นแฟนกันแต่ยังไม่มีคนอื่นได้มันเหมือนกับเราเป็นแฟนแล้วอันนี้อาจจะยังชัดเจนแล้วก็เห็นเจเนอเรชันเขาเรียกว่าเจเนอเรชันแล้วมาที่คำถามสุดท้ายกันค่ะเชิญค่ะนิยามคำว่าความรักที่สมบูรณ์แบบของแต่ละคนโอ้นี่เป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรเป็นคำถามปิดรายการจริงๆนะจริงเราให้นะปิดจบค่ะน้องมากแล้วก็เดี๋ยวความรักที่สมบูรณ์แบบสำหรับหนูตอนนี้หนูแค่รู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่กับเราในชีวิตประจำวันได้เรื่อยๆโดยที่เรายังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วความหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยมีพอได้บ้างไม่ต้องมากยอมรับตัวตนของกันและกันยอมรับความผิดพลาดยอมรับความบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันเรื่อยๆหรือว่านั่งเงียบใส่กันแล้วไม่อึดอัดแค่เนี้ยหนูก็รู้สึกดีแล้วรู้สึกว่ามันคือความรักที่อยู่ในพื้นที่แบบความสบายใจเป็นเซฟโซนเป็นเหมือนบ้านอะไรเงี้ยสามารถพักพิงได้แล้วก็สื่อสารด้วยกันเรารู้เรื่องเข้าใจกันมีความเชื่อบางอย่างที่เป็นจุดเดียวกันที่เราจะไปแบบต่อไปด้วยกันข้างหน้าอย่างแบบสตรองแล้วก็มีความสุขคือชื่อมันสมบูรณ์แบบแต่น่าจะต้องรับความไม่สมบูรณ์ของกันได้มากที่สุดรู้สึกต้องเป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญา sense of humor อะไรที่มันไม่ได้ไกลกันมากอะรู้สึกว่าถ้าไปแต่ก่อนรู้สึกว่าแบบว่าอุ๊ยถ้าคนนี้ห่างจากเรามากๆเราจะยิ่งอยากรู้จัก really challenge ท้าทายแต่ว่าจริงๆแล้วก็พอรู้ประมาณนึงว่าจริงๆมันต้องไม่ได้ห่างจากกันจนเกินไปเพราะมันเหนื่อยเพราะว่าเราเหนื่อยกับเรื่องอื่นมากแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นมั้งพร้อมที่จะสู้ไปกับความที่ไม่สมบูรณ์ด้วยกันพอมันโตมาถึงจุดนึงมันจะรู้สึกว่าแบบว่าไม่ต้องลงเอยแบบแฮปปี้เอนดิ้งก็ได้อะฉันรู้สึกว่าความรักที่สมบูรณ์แบบคือความรักที่มันแบบมันอยู่ในซิทูเอชันไหนมันก็จะยังเป็นความรักแบบเช่นว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วก็ได้แต่เรายังเป็นคนที่สื่อสารกันด้วยความเข้าใจเราให้อภัยกันได้แล้วเราก็ยอมรับ
ความต้องการของฉันความต้องการของเธอแล้วก็หาทางออกร่วมกัน โดยไม่ทำร้ายกันไม่เบียดเบียนกันอะหนูรู้สึกว่านี่คือคำว่าสมบูรณ์แบบ ที่รู้สึกว่าตอบยากอาจจะเป็นเพราะว่าคำว่าสมบูรณ์แบบ ใช่ค่ะ น่าจะตอบยากเนอะ เขาบอกสมบูรณ์แบบแล้วคืออะไรวะ ใช่มันดูเป็นแบบเหมือนหนังจบแล้วก็จบบริบูรณ์อย่างนั้นนะ ใช่ แต่เรารู้สึกว่าความรักมันน่าจะเป็นการแบบเป็นการเดินทางไปเรื่อยๆเจอปัญหาแก้ด้วยกันเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีวันจบจนถึงวันสุดท้ายมากกว่าครับจริงๆเคยเขียนให้ภรรยาด้วยก็คือแบบอันนี้แม่งใช่ที่สุดเลยอะรู้สึกเหมือนบ้านครับ คุณเฟิร์นครับนี่ท่อนนี้ของคุณ ความคิดจริงๆของเติร์ดนะครับเหมือนบ้านคือแบบว่าสมมุติเราเหนื่อยแล้วเราเห็นเขาเป็นเซฟโซนนั่นแหละเหมือนที่ดีมบอกทุกอย่างเลยอะแล้วก็สื่อสารได้หมดต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเองแล้วก็มีพื้นที่ร่วมกันแต่ก่อนไม่เคยรู้เลยอะเพราะเราทำงานยุ่งมากใช่ไหมครับ เรารู้สึกว่าแบบกลับบ้านมาเราก็ต้องมีเวลาให้ภรรยาอย่างเดียวสุดท้ายมันการเป็นการทะเลาะกันเพราะว่าเราก็ใช้เวลาเขาตลอดแต่เราก็เบิร์นเหมือนกันเราก็ทำหน้าเซ็งอะไรเงี้ยเวลาใช้เวลาเขาจนมารู้ทีหลังว่าอ๋อทุกคนต้องมี เวลาของตัวเอง ใช่เราก็คุยกับเขาเลยว่าเดี๋ยวขอเวลาสัก1 ชั่วโมงอยู่เฉยๆได้ไหมอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองเลยอ่ะไม่ต้องมีอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วออกมาก็มีพลังเรารู้สึกว่าเป็นเซฟโซน1 2คือสื่อสารกันได้เลเวลนี้ครับเลเวลที่แบบขอเวลาอยู่กับตัวเองได้ไหมเข้าใจกันใช่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สื่อสารกันยังไม่เข้าใจกันขอเวลาอยู่กับตัวเองได้ไหมจะกลายเป็นเธอไม่อยากอยู่กับฉันใช่ไหมแต่ความจริงมันคุยกันได้ พอคุณบอกว่าความรักเหมือนบ้านเนี่ยผมนึกถึงปลวกขึ้นหลังคารั่ว ติดธนาคารอะไรไม่ใช่ในแง่นะไม่ใช่ในแง่นะผมชอบวงสนทนานี้มากในแง่ที่ว่าเรามีช่วงชีวิตของพวกเราในแต่ละวัยในแต่ละคนที่รับผิดชอบต่างกันนั่นจึงทำให้เราเห็นเรื่องเดียวกันในต่างมุมมองแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้อยู่ในวงสนทนานี้นะครับดีใจเช่นกันค่ะแล้วก็ในฐานะที่เป็นใครบางคนที่อยู่ในวัยที่อยู่ก็ได้ตายก็ไม่น่าเกลียด อยู่เยอะอยู่แล้วก็ในหนังสือหนังหาที่อ่านมาทั้งชีวิตแล้วก็บรรดาปราชญ์ผู้รู้ wise man ต่างๆที่ผมเคารพนับถือทุกคนอธิบายเกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือการเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบเราทำได้แค่เข้าใกล้มันเท่านั้นเองพอเราเข้าใจแบบนี้เราพบว่าความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีจริงโดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดแล้วก็นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องมีเสน่ห์อยู่เสมอเพราะว่าคำตอบที่เราได้จากมันนั้นนำไปสู่คำถามใหม่ๆมากมายคำตอบนั้นไม่ได้ตอบคำถามจริงๆแต่ตั้งคำถามใหม่ๆที่เราจะต้องใช้ทั้งชีวิตของเราในการหาคำตอบมันเราจึงจะได้เห็นมุมมองของน้องที่ฟังแล้วผมยิ้มคือดีจังเลยผมคิดถึงตัวเองตอนรู้สึกแบบนั้นแล้วไม่มีวันกลับไปรู้สึกแบบนี้ได้อีกพอมาเป็นคนเลข3แบบพวกคุณเนี่ยฟังในสิ่งที่คุณอธิบายผมแบบใช่กูเคยรู้สึกแบบนั้นกูเคยรู้สึกว่านิยามความสมบูรณ์แบบใช่กูเคยรู้สึกแบบนั้นพอมาผมเคยเป็นคนเลข4มาก่อนนะครับโอเคก็ผมเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนอายุเลข6เลข7ที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่แล้วอาจจะพุ่งมองมาที่ผมโดยเฉพาะเดี๋ยวมึงไอ้เน็กเดี๋ยวมึงเลข5เดี๋ยวมึงเลข6ฝ่าเนี่ยเดี๋ยวมึงก็จะอะไรบางอย่างซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นอย่างไรในขณะที่พวกคุณก็จะไม่มีวันรู้ครับเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงคือความไม่สมบูรณ์แบบที่เราจะต้องใช้ทั้งชีวิตของพวกเราในการหาคำตอบอาจจะต้องส่งต่อคำถามนี้ไปยังมวลมนุษยชาติเลยเพราะเราก็จะตายไปกับอะไรบางอย่างที่เราก็แค่มีชีวิตเพื่อเรียนรู้เท่านั้นนะครับโคตรมากแอบมากเยอะมากรายการนี้คุณได้นาตาลาดนะครับคุณจะได้รางวัลคุณจะได้อวอร์ดทุกอย่างในประเทศนี้เลยครับแต่ว่าแบบจริงๆรายการนี้ทำยากเพราะว่าแบบว่ากว่าจะรวมตัว
พี่ๆแต่ละเจเนอเรชันมันยากมากแต่ว่าดีใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสคุยกับทุกคนที่มาจากต่างวัยกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาแชร์กันวันนี้ค่ะ พี่ๆมีอะไรอยากจะ มีปิดโจทย์สุดท้ายแค่นิดเดียวบอกแต่ละช่วงวัยเป็น 50 บอก 40 40 บอก 30 30 บอก 20 หรือ 20 ก็มาบอก 50 นะฮะ โอ้โหใกล้มากแล้วใกล้เลย อันนี้ใกล้เลย กดเสียงต่ำครับคุณเพิ่งแต่งงานใช่ไหมฮะ แต่งมา 4 ปีแล้วครับ ติ่ง4 ปีนะฮะ ครับ Happy Life Happy Wife นะครับ ถ้าเมียยิ้มเราก็แย้มครับ บอกแค่นี้แหละครับ น้าเน็กมาคอนเฟิร์มความคิดผมครับ เท่านี้ครับ โอเค ชัดเจนค่ะ พี่เติร์ดกับน้องๆค่ะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนที่สุขภาพดีสุขภาพจิตดีที่สุดคือคนที่แสดงความรู้สึกตัวเองได้ เศร้าก็ร้องไห้ได้แฮปปี้ก็แสดงออกมามีความสุขได้ อันนี้คือคนที่สุขภาพจิตดีที่สุด รู้สึกยังไงแสดงออกไปแบบนั้น อย่าเอาความรู้สึกที่สองขึ้นมาแทน เพราะมันจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องครับ พวกเราทั้ง 3 กับมาง จริงๆบอกคล้ายๆเดิมใช้ชีวิต ใช้ชีวิตไปก่อน นี่ นี่คือวัยที่ได้ explore นี่ ที่ คือ สุด วัยที่ แล้ว แบบอยู่ใช้ไปเลยอยากทำอะไรทำอย่าไปกลัวแบบเสียใจก็เสียใจอีกแล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยมันเป็นวัย exploring สุดๆอะ แค่ เรา ไม่ บ้าง เดือดร้ ดู อนคนอื่น explore อยู่แล้วบางดูเลิศ ใช้ชีวิตให้สนุกครับ อยากจะบอกนาอาทุกคนแหละค่ะว่า มองหน้าเขาหน้า ใช่ บอกนั้นในคนเดียวหรือบอกทั่วๆครับ บอกทั่วๆเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงนันเน็ก ผม ด้วย จะเป็นตัวแทนนะ ใช่ นะค ค่ะ รับ ก็ ผมจะรับไว้ครับ ถ้าทุกคนยังมีอินเนอร์ชายอยู่ก็ใช้ตรงนั้นของทุกๆคนได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราก็ยังสามารถเป็นเด็กได้เสมอค่ะ ดีใจมากที่ได้คุยกับทั้ง3ท่านเลยค่ะดีมากเป็นส่วน ขอบคุณนะคะ ดีมากขอบคุณค่ะ ให้ทั้งสามท่านฝากผลงานนิดนึงฝากทุกอย่างถ้าจะติดตามยังไงอะไร ได้หมดเลยค่ะ ช่องทางไหน ก็ของมานะคะ ตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะคะซิงเกิลล่าสุดชื่อว่า Nowhere ไม่ผูกมัดไม่ชัดเจนค่ะ ชื่อเพลงเป็นเพลงของวงแบม Gen Z เลย Gen Z มาก สเตตัส มาก นะคะก็รับชม MV นะคะได้ทาง YouTube Lit Entertainment ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงได้ทุก Music Streaming แล้วก็ฝากวงแบมด้วยนะคะ เปิดด้วยนะโอเคพี่เต้ยก่อนก็ได้ค่ะ ครับฟังเพลงจากวงแบมแล้ว พอจะเหลือเวลาบ้าง ก็ลองมาแวะดูรายการในเทพลีลาด้วยครับ เย้ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านรีพีทอารีด้วยนะคะพวกเราทำด้วยกันนะคะรีพีทอารีค่ะ คอนเทนต์ในแพลตฟอร์มนั้นเอก55 นะครับ แล้วก็ขอฝากเพิ่มนิดนึงครับ ผมเพิ่งมีพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่ ชื่อว่า That's Life นี่แหละชีวิตเป็นผลพวงจากการที่ไปไหนมาไหน ก็จะชอบมีคนแบบนะขอคำคมหน่อย ถ้ามึงขอกันนักก็เขียนเป็นหนังสือเลยแล้วกันอะไรเงี้ยฮะนั่นแหละครับทุกแผงหนังสือนะครับฝากด้วยนะคะ เย้ไปอุดหนุนกันนะคะ ติดตามทุกช่องทางนะคะ โอเคค่ะ อยากจะให้เราทำ20 30 40 50ในคอนเทนต์ไหนหัวข้ออะไรหรืออยากเจอใครคอมเมนต์กันมานะจ๊ะ ปีใหม่แล้วก็เดินทางกันดีๆสำคัญมากอะเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทาง ถ้าสมมติไปเที่ยวกันแล้วแบบเมาเลยอย่างเงี้ยขับรถมันก็สุดท้ายมันก็ไม่เลิศนะคะทุกคนขอให้ ดู ทุก แล คน ตัวเองดีๆนะคะ มีความสุขมากๆจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย ครับบ๊ายบายครับผม Happy New Year ค่ะ ขอบคุณสถานที่วันนี้ด้วยนะคะ เราอยู่ที่ Spaces ราชเทวีค่ะ เป็นทั้ง co-working space มีคาเฟ่ด้วยแล้วก็มาเช่าออฟฟิศกันได้นะคะ เป็นที่พวกเรามาแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันแกลม คือมันนั่งทำงาน เข้า ถูกต้องมานั่งทำงานมาประชุมมาแบบถ่ายรูปเล่นถ่ายงานได้หมด ใครอยู่แถวราชเทวีทั้งที่ทำงานหรือว่าน้องนักเรียนนักศึกษานะคะ ใครหาที่อยู่มาได้เลยนะจ๊ะ Merry Christmas Merry Christmas Happy New Year Jingle bell Jingle bell rock Spaces Jingle bell sing and Jingle bell and spaces